สวัสดีครับ ผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ผมเองครับ เรื่องเล่าจากอดีต นักเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่จะพาคุณออกเดินทางข้ามเวลาไปยังจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่แล้วครับ เราจะย้อนกลับไปหลายล้านปีแสง ไม่สิหลายล้านปีจริงๆ ไปยังช่วงเวลาที่บรรพบุรุษของเรายังเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่เดินสองขาในทุ่งหญ้าสวรรณาอันกว้างใหญ่ของแอฟริกาตะวันออกคุณเคยจินตนาการไหมครับว่ามนุษย์คนแรกๆหน้าตาเป็นอย่างไร พวกเขาคิดอะไร พวกเขากินอะไร ฟังดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะครับ ในช่วงแรกเริ่มของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ หรือที่เราเรียกกันว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมนุษย์เรายังเป็นเพียงนักล่าสัตว์และเก็บของป่าเร่ร่อนไปตามฤดูกาล สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขาคือการหาอาหาร การเอาชีวิตรอดจากสัตว์ป่า และการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ไม่มีบ้านถาวร ไม่มี Facebook ไม่มี Instagram มีแต่ความจริงอันเรียบง่ายของชีวิต แต่ถึงแม้จะดูเรียบง่าย พวกเขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ ลองคิดดูสิครับว่ากว่าเราจะมาเป็นเราในวันนี้ บรรพบุรุษของเราต้องผ่านอะไรมาบ้าง พวกเขาประดิษฐ์เครื่องมือหินชิ้นแรกๆ แหลมคมพอจะใช้ล่าสัตว์ หรือขูดเนื้อออกจากกระดูก คุณพระเจ้ามันคือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมนะครับเนี่ย แล้วการปฏิวัติทางความรู้ความเข้าใจล่ะครับ ประมาณ 70,000 ปีที่แล้ว อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในสมองของบรรพบุรุษของเราทำให้พวกเขาสามารถคิดเชิงนามธรรม เล่าเรื่องราว สร้างตำนาน และสื่อสารกันได้อย่างซับซ้อนขึ้น เหมือนกับว่าจู่ๆพวกเขาก็ปลดล็อกศักยภาพอันมหาศาล และนี่เองครับที่ทำให้มนุษย์เราเริ่มสร้างวัฒนธรรมที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ศิลปะบนผนังถ้ำที่งดงาม ไปจนถึงพิธีกรรมทางศาสนาเบื้องต้น บทที่ 1 แสงแรกแห่งอารยธรรม การปฏิวัติเกษตรกรรมและเมืองแรก เคยคิดไหมครับว่าทำไมเราถึงเลิกเร่ร่อนและมาตั้งรกรากอยู่กับที่คำตอบก็คือการปฏิวัติเกษตรกรรมไงล่ะครับ เมื่อประมาณ 12,000 ปีที่แล้วในดินแดนที่เรียกว่าแหล่งกำเนิดแห่งอารยธรรมในตะวันออกกลางผู้คนเริ่มเรียนรู้ที่จะเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์คนพระนี่คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะครับจู่ๆเราก็ไม่ต้องออกไปล่าสัตว์หรือเก็บของป่าทุกวันอีกต่อไปแล้วเรามีอาหารมั่นคงขึ้นมีเวลาว่างมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดเราสามารถมีลูกหลานได้มากขึ้นผลลัพธ์คืออะไรนะหรือครับประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและเมื่อมีคนเยอะขึ้นก็ต้องมีการจัดระเบียบที่ซับซ้อนขึ้นจริงไหมครับจากหมู่บ้านเล็กๆก็ค่อยๆกลายเป็นเมืองใช่แล้วครับเมืองแรกๆของโลกผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดในเมโสโปเตเมียแถบลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสอูรุกลากาชชื่อพวกนี้อาจฟังดูแปลกหูแต่ลองจินตนาการภาพเมืองที่มีกำแพงสูงมีวัดวิหารขนาดใหญ่และมีผู้คนมากมายเดินขวักไขว่สิครับนี่คือจุดเริ่มต้นของอารยธรรมอย่างแท้จริงเมโสโปเตเมียดินแดนแห่งสองแม่น้ำลองหลับตานึกภาพนะครับดินแดนที่ร้อนระอุแต่มีแม่น้ำสองสายไหลผ่านนี่คือที่ตั้งของเมโสโปเตเมียต้นกำเนิดของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเริ่มจากชาวซูเมเรียนพวกเขาเป็นอัจฉริยะในยุคนั้นเลยนะครับคิดดูสิครับพวกเขาประดิษฐ์อักษรรูปลิ่มระบบการเขียนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนี่คือครั้งแรกที่มนุษย์สามารถบันทึกเรื่องราวกฎหมายและการค้าขายได้คุณพระถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับนอกจากนี้ชาวซูเมเรียนยังเป็นผู้ริเริ่มการสร้างระบบชลประทานซิกกูรัตหรือวิหารขนาดใหญ่ที่ดูคล้ายพีระมิดขั้นบันไดและยังพัฒนาแนวคิดทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์อีกด้วยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับหลังจากซูเมเรียนก็มีอาณาจักรอื่นๆผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมามีอำนาจไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิอัคคาเดียนของพระเจ้าสากรผู้ยิ่งใหญ่ที่รวมอาณาจักรซูเมเรียนให้เป็นหนึ่งเดียวนี่มันจักรวรรดิแรกของโลกเลยนะเนี่ยหรือจักรวรรดิบาบิโลเนียเก่าที่มีกษัตริย์ฮัมมูราบีผู้ทรงออกประมวลกฎหมายฮัมมูราบีอันโด่งดังตาต่อตาฟันต่อฟันฟังดูโหดร้ายไปหน่อยไหมครับแต่มันก็เป็นรากฐานของระบบกฎหมายในอนาคตนะ
อียิปต์โบราณของขวัญจากแม่น้ำไนล์ข้ามทะเลทรายมาอีกหน่อยเราจะพบกับอารยธรรมที่ลึกลับและน่าทึ่งไม่แพ้กันนั่นก็คืออียิปต์โบราณลองคิดถึงฟาโรห์พีระมิดสฟิงซ์และมัมมี่ดูสิครับทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลงานของชาวอียิปต์โบราณที่รุ่งเรืองอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์แม่น้ำไนล์คือหัวใจของอียิปต์โบราณอย่างแท้จริงการที่แม่น้ำท่วมและนำพาดินตะกอนอันอุดมสมบูรณ์มาให้ทุกปีทำให้ชาวอียิปต์สามารถเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปีและนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้อารยธรรมนี้ยืนยงมานับพันปีคุณพระนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่น่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับชาวอียิปต์โบราณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมและการก่อสร้างพวกเขาสร้างพีระมิดขนาดมหึมาขึ้นมาเป็นสุสานของฟาโรห์ซึ่งยังคงเป็นปริศนาและสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจนถึงทุกวันนี้นอกจากนี้พวกเขายังพัฒนาอักษรภาพความรู้ด้านการแพทย์ดาราศาสตร์และศิลปะที่โดดเด่นไม่เหมือนใครใครจะไปคิดว่าคนสมัยนั้นจะผ่าตัดสมองได้แล้วนี่มันอัจฉริยะชัดๆอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุความลับที่ยังไม่ได้คลี่คลายเอาละครับบินข้ามทวีปมายังเอเชียใต้กันบ้างเรามีอารยธรรมโบราณอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นคืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุหรือที่รู้จักกันในชื่ออารยธรรมฮารัปปาและโมเฮนโจดาโรสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับอารยธรรมนี้คือการวางผังเมืองที่ล้ำสมัยมากลองนึกภาพเมืองที่มีถนนที่ตัดกันเป็นระเบียบมีระบบระบายน้ำใต้ดินที่ซับซ้อนและมีห้องน้ำส่วนตัวในทุกบ้านตั้งแต่ 4,500 ปีที่แล้วคุณพระนี่มันความสะอาดและสุขอนามัยที่แม้แต่บางเมืองในปัจจุบันยังต้องอายเลยนะครับเนี่ยแต่สิ่งที่ทำให้เราอดใจสงสัยไม่ได้คืออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่และก้าวหน้าขนาดนี้หายไปไหนทำไมถึงล่มสลายไปอย่างปริศนานักประวัติศาสตร์ยังคงถกเถียงกันอยู่บางก็ว่าเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติบ้างก็ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางการค้านี่คือความลับทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่มีใครไขได้จีนโบราณมังกรและราชวงศ์ไปทางตะวันออกอีกมิตรเราจะเจออีกหนึ่งอารยธรรมที่เก่าแก่และต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลกนั่นก็คืออารยธรรมจีนลองคิดถึงกำแพงเมืองจีนทัพนักรบดินเผาและการประดิษฐ์กระดาษดินปืนและเข็มทิศดูสิครับราชวงศ์แรกๆของจีนอย่างราชวงศ์ชางได้สร้างรากฐานของวัฒนธรรมจีนไม่ว่าจะเป็นระบบการเขียนตัวอักษรจีนการสร้างสำริดและการปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ตามแนวคิดอานัตแห่งสวรรค์ที่บอกว่ากษัตริย์ได้รับพรจากสวรรค์ให้มาปกครองฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับจากนั้นก็มีราชวงศ์โจวที่เป็นยุคของนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่อย่างขงจือและเล่าจือที่ได้วางรากฐานทางความคิดและจริยธรรมที่หล่อหลอมสังคมจีนมานับพันปีคำสอนของพวกเขาถูกส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้อารยธรรมโบราณในทวีปอเมริกาความรุ่งโรจน์ที่ถูกลืมเรามักจะมองข้ามไปนะครับว่าในอีกซีกโลกหนึ่งก็มีอารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนั่นก็คือในทวีปอเมริกาลองนึกถึงอารยธรรมโอเมกในเมโสอเมริกาที่มีประติมากรรมหัวคนขนาดยักษ์หรืออารยธรรมนอเตชิโกในเปรูที่สร้างเมืองโบราณอย่างคาเลาขึ้นมาตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้วอารยธรรมเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ได้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนน่าทึ่งจริงๆครับบทที่ 2 มรดกแห่งจักรวรรดิยุคคลาสสิกที่รุ่งโรจน์เอาละครับเราเดินทางมาถึงยุคที่อารยธรรมมนุษย์เริ่มแผ่ขยายอาณาเขตและสร้างจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่กันแล้วลองนึกภาพการแข่งขันอันดุเดือดระหว่างนครรัฐกรีกสงครามที่ยิ่งใหญ่ของโรมันและการแผ่ขยายอิทธิพลของจักรวรรดิเปอร์เซียและอินเดียดูสิครับกรีกโบราณบ่อเกิดแห่งประชาธิปไตยและปรัชญามาเริ่มกันที่อารยธรรมที่ผู้คนมักจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆเมื่อพูดถึงยุคคลาสสิกนั่นคือกรีกโบราณไม่ใช่แค่วีรบุรุษอย่างเฮอร์คิวลิสหรือเทพเจ้าบนเขาโอลิมปัสเท่านั้นนะครับแต่กรีกยังเป็นต้นกำเนิดของแนวคิดที่สำคัญมากมายที่หล่อหลอมโลกของเราที่นี่ครับเรามีแนวคิดเรื่องประชาธิปไตยที่เอเธนส์ซึ่งแม้จะยังจำกัดสิทธิ์อยู่มากแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง
ลองคิดดูสิครับว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้าง กรีกยังเป็นแหล่งรวมของนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่อย่างโซกราตีส เพลโต และอริสโตเติลที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิต จักรวาล และทุกสิ่งทุกอย่าง ผลงานของพวกเขายังคงถูกศึกษาและถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ และอย่าลืมโอลิมปิกเกมส์กีฬาที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน ใครจะไปคิดว่าการวิ่งเปลือยจะกลายมาเป็นมหากรรมกีฬาระดับโลกได้ โรมันโบราณ กฎหมาย วิศวกรรม และการปกครองที่ยิ่งใหญ่ จากกรีกเราข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมายังคาบสมุทรอิตาลีที่ตั้งของโรมันโบราณจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ พวกเขาสร้างถนนหนทาง ระบบท่อส่งน้ำและโคลอสเซียมอันน่าทึ่งขุนพระวิศวกรรมของพวกเขาในยุคนั้นล้ำหน้าเกินใครจริงๆ จากสาธารณรัฐที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองไปจนถึงจักรวรรดิที่ปกครองโดยจักรพรรดิผู้ทรงอำนาจโรมันได้สร้างระบบกฎหมายที่เป็นรากฐานของกฎหมายสากลในปัจจุบัน พวกเขารวมศูนย์อำนาจและปกครองอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาลตั้งแต่เกาะอังกฤษไปจนถึงตะวันออกกลาง แต่ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปนะครับจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ก็ถึงคราวล่มสลายในที่สุดในปีค.ศ. 476 สาเหตุซับซ้อนมากไม่ใช่แค่การรุกรานของชนเผ่าอนารยชนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงปัญหาภายในเศรษฐกิจที่ย่ำแย่และความแตกแยกทางการเมืองเป็นบทเรียนที่บอกเราว่าไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะล้มลงได้จริงๆครับจักรวรรดิเปอร์เซียแหล่งรวมอารยธรรมในขณะที่กรีกและโรมันรุ่งเรืองทางตะวันตกทางตะวันออกก็มีจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนั่นคือจักรวรรดิเปอร์เซียลองนึกถึงกษัตริย์ไซรัสมหาราชดาริอุสมหาราชและภาพยนตร์เรื่อง300ดูสิครับจักรวรรดิเปอร์เซียในยุคอาเคเมนิดเป็นจักรวรรดิแรกของโลกที่กินอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลกินพื้นที่ตั้งแต่ตุรกีในปัจจุบันไปถึงอินเดียพวกเขาสร้างระบบการปกครองที่ทันสมัยมีถนนหลวงที่เชื่อมโยงเมืองต่างๆและยังส่งเสริมความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนาอีกด้วยน่าสนใจใช่ไหมครับว่าจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะเน้นเรื่องความหลากหลายจักรวรรดิในอินเดียศาสนาและวิทยาการอินเดียเองก็มีอาณาจักรที่รุ่งเรืองอย่างมากในยุคคลาสสิกไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิเมารยะที่มีพระเจ้าอโศกมหาราชผู้ทรงเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธและเผยแพร่ศาสนาไปทั่วเอเชียหรือจักรวรรดิคุปตาที่เป็นยุคทองของอินเดียในด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แนวคิดเรื่องเลขศูนย์ดาราศาสตร์และศิลปะราชวงศ์ฉินและฮั่นในจีนจุดกำเนิดกำแพงเมืองจีนย้อนกลับมาที่จีนอีกครั้งครับหลังจากยุคแห่งความวุ่นวายราชวงศ์ฉินของจินซีฮ่องเต้ได้รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวเป็นครั้งแรกและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการเริ่มต้นสร้างกำแพงเมืองจีนอันยิ่งใหญ่ขุนพระคิดดูสิครับว่าคนสมัยนั้นใช้แรงงานมหาศาลขนาดไหนในการสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาจากนั้นราชวงศ์ฮั่นก็เข้ามาปกครองและเป็นยุคทองของจีนอีกครั้งพวกเขาสร้างเส้นทางสายไหมที่เชื่อมจีนกับตะวันตกทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าวัฒนธรรมและแนวคิดกันอย่างกว้างขวางบทที่ 3 โลกใบเก่าที่เปลี่ยนไปยุคกลางอันซับซ้อนพอจักรวรรดิโรมันล่มสลายไปโลกก็ไม่ได้ว่างเปล่านะครับเราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคกลางหรือบางทีก็เรียกว่ายุคหลังคลาสสิกซึ่งกินเวลาประมาณ 1,000 ปีจักรวรรดิไบแซนไทน์มรดกของโรมันที่ยังคงอยู่ทางตะวันออกของจักรวรรดิโรมันเดิมยังมีจักรวรรดิโรมันตะวันออกหรือที่เรารู้จักกันในชื่อจักรวรรดิไบแซนไทน์ที่ยังคงรุ่งเรืองต่อไปอีกนับพันปีเมืองหลวงของพวกเขาคือคอนสแตนติโนเปิลปัจจุบันคืออิสตันบูลประเทศตุรกีเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์และเป็นแหล่งรวบรวมความรู้และศิลปะกรีกโรมันที่สำคัญยุคทองของอิสลามแสงสว่างในความมืดมิด
ในช่วงเวลาเดียวกับที่ยุโรปตะวันตกกำลังเข้าสู่ยุคมืดโลกอิสลามกลับรุ่งเรืองถึงขีดสุดลองนึกภาพนักปราชญ์ชาวอาหรับที่แปลงงานของกรีกและโรมันเก็บรักษาความรู้และยังต่อยอดวิทยาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์คิดค้นพีชคณิตดาราศาสตร์การแพทย์และปรัชญาคุณพระนี่คือยุคทองของความรู้และความก้าวหน้าอย่างแท้จริงศาสนาอิสลามแพร่ขยายอย่างรวดเร็วจากคาบสมุทรอาหรับไปยังตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือและสเปนสร้างอาณาจักรอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมยุโรปยุคกลางอัศวินปราสาทและสงครามครูเสดในยุโรปตะวันตกหลังจากการล่มสลายของโรมันอำนาจก็กระจัดกระจายไปสู่ระบบศักดินาที่มีอัศวินขุนนางและปราสาทลองจินตนาการภาพอัศวินในชุดเกราะที่ขี่ม้าออกรบดูสิครับในช่วงนี้เองที่ศาสนาคริสต์มีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อชีวิตของผู้คนและนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญอย่างสงครามครูเสดที่เป็นการทำสงครามระหว่างชาวคริสต์และชาวมุสลิมเพื่อยึดครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ถึงแม้จะถูกเรียกว่ายุคมืดยุคกลางในยุโรปก็ไม่ได้มืดมิดไปเสียทั้งหมดนะครับมหาวิทยาลัยแห่งแรกๆถือกำเนิดขึ้นมีการพัฒนาสถาปัตยกรรมแบบโกธิกที่สวยงามและมีการค้าขายกลับมาคึกคักอีกครั้งจักรวรรดิมองโกลผู้พิชิตโลกแต่ถ้าพูดถึงอำนาจทางทหารในยุคกลางเราจะลืมจักรวรรดิมองโกลไปไม่ได้เลยภายใต้การนำของเจงกิสข่านนักรบมองโกลได้สร้างจักรวรรดิบนบกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กินอาณาเขตตั้งแต่เอเชียตะวันออกไปจนถึงยุโรปตะวันออกการรุกรานของมองโกลทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากแต่ก็มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและเทคโนโลยีตามมาด้วยการค้าขายบนเส้นทางสายไหมก็กลับมาคึกคักอีกครั้งอาณาจักรในแอฟริกาแหล่งทองคำและภูมิปัญญาในขณะที่โลกส่วนอื่นกำลังวุ่นวายแอฟริกาเองก็มีอาณาจักรที่รุ่งเรืองไม่แพ้กันลองนึกถึงอาณาจักรกาน่ามาลีและซองไกที่ร่ำรวยจากการค้าทองคำและเกลือหรืออาณาจักรเกรทซิมบับเวที่มีสถาปัตยกรรมหินอันน่าทึ่งพวกเขามีระบบการค้าขายและโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนมากอารยธรรมในทวีปอเมริกามายาแอสเท็กและอินคากลับมาที่ทวีปอเมริกาอีกครั้งก่อนที่ชาวยุโรปจะเดินทางมาถึงที่นี่มีอารยธรรมที่ก้าวหน้าอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมมายาที่เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์คณิตศาสตร์และมีปฏิทินที่ซับซ้อนหรืออาณาจักรแอสเท็กที่มีเมืองหลวงอย่างเตโนชทิตลันที่สวยงามปัจจุบันคือเม็กซิโกซิตี้และมีพิธีกรรมทางศาสนาที่น่าสนใจและอาณาจักรอินคาในเทือกเขาแอนดีสที่สร้างระบบถนนหนทางและระบบการบริหารจัดการที่น่าทึ่งในพื้นที่ภูเขาน่าเสียดายที่ความรุ่งโรจน์นี้ถูกหยุดชะงักลงเมื่อชาวยุโรปมาถึงบทที่ 4 โลกใบใหม่ที่ตื่นขึ้นยุคแห่งการสำรวจและการเปลี่ยนแปลงเอาละครับเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่โลกเริ่มเชื่อมโยงถึงกันและมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในทุกด้านนี่คือยุคใหม่ตอนต้นหรือที่เรารู้จักกันในชื่อยุคแห่งการสำรวจยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการกลับมาของความรู้เริ่มจากยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในยุโรปมันเหมือนกับว่าโลกกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลผู้คนเริ่มหันกลับมาสนใจงานศิลปะปรัชญาและวิทยาการของกรีกและโรมันโบราณอีกครั้งลองนึกถึงเลโอนาร์โด ดาวินชีและไมเคิลแองเจโลดูสิครับพวกเขาคืออัจฉริยะที่สร้างสรรค์ผลงานอมตะมากมายนี่คือช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มเชื่อในศักยภาพของตัวเองมากขึ้นการปฏิรูปศาสนาเมื่อศรัทธาสั่นคลอนต่อมาคือการปฏิรูปศาสนาที่นำโดยมาร์ติน ลูเทอร์เมื่อผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงอำนาจของศาสนาจักรคาทอลิกทำให้เกิดการแตกแยกทางศาสนาครั้งใหญ่ในยุโรปและนำไปสู่การก่อตั้งนิกายโปรเตสแตนต์นี่คือช่วงเวลาที่ความเชื่อดั้งเดิมถูกท้าทายอย่างรุนแรงยุคแห่งการสำรวจโลกที่เชื่อมโยงถึงกันและแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดนั่นคือยุคแห่งการสำรวจลองจินตนาการถึงโคลัมบัสแมกเจลแลนและนักสำรวจคนอื่นๆที่ออกเดินเรือข้ามมหาสมุทรไปค้นพบดินแดนใหม่ๆคุณพระพวกเขากล้าหาญมากจริงๆการสำรวจครั้งนี้ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนโคลัมบัส
ที่มีการแลกเปลี่ยนพืช สัตว์ โรคภัยไข้เจ็บ และวัฒนธรรมระหว่างโลกเก่า ยุโรป เอเชีย แอฟริกา กับโลกใหม่ อเมริกา แต่มันก็มาพร้อมกับด้านมืดนะครับ นั่นคือการล่าอาณานิคม การกดขี่ทาส และการแพร่ระบาดของโรคที่ทำลายล้างประชากรพื้นเมืองไปอย่างมหาศาล จักรวรรดิดินปืนอำนาจใหม่ในโลกเก่า ในขณะเดียวกันทางตะวันออกก็มีจักรวรรดิดินปืนที่ทรงอำนาจขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิออตโตมันที่ปกครองพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่อนาโตเลียไปจนถึงแอฟริกาเหนือและยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ จักรวรรดิซาฟาวิดในเปอร์เซียและจักรวรรดิมุกคาวในอินเดียที่สร้างสรรค์งานศิลปะและสถาปัตยกรรมที่สวยงามอย่างเช่นทัชนาฮาลแต่ที่สำคัญไม่แพ้กันคือการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์อย่างโคเปอร์นิคัสกาลิเลโอและนิวตันได้ท้าทายความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับจักรวาลและธรรมชาติด้วยการใช้เหตุผลการสังเกตและการทดลองนี่คือจุดเริ่มต้นของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้กันในทุกวันนี้โลกถูกมองด้วยสายตาใหม่และความจริงก็ถูกค้นพบทีละเล็กทีละน้อยบทที่ 5 ลมหายใจแห่งการเปลี่ยนแปลงยุคแห่งการปฏิวัติเราก้าวเข้าสู่ยุคที่โลกถูกพลิกโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิงนี่คือยุคใหม่ตอนปลายหรือที่ผมเรียกว่ายุคแห่งการปฏิวัติยุคเรืองปัญญาแสงแห่งเหตุผลก่อนที่ทุกสิ่งจะระเบิดขึ้นเรามียุคเรืองปัญญานักปรัชญาอย่างจอห์นล็อกรูสโซวอลแตร์และมงเตสกีเออร์ได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเสรีภาพความเท่าเทียมและการแบ่งแยกอำนาจในการปกครองแนวคิดเหล่านี้จุดประกายให้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับระบอบกษัตริย์และอำนาจแบบเก่าฟังดูเหมือนกับว่าโลกกำลังพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใช่ไหมครับการปฏิวัติอเมริกาเสรีภาพจากอาณานิคมและแล้วก็ระเบิดขึ้นจริงๆครับการปฏิวัติอเมริกาคือการที่ชาวอาณานิคมในอเมริกาประกาศเอกราชจากจักรวรรดิอังกฤษและก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นมานี่คือครั้งแรกที่แนวคิดเรื่องเสรีภาพและการปกครองตนเองถูกนำมาปฏิบัติจริงชีวิตเสรีภาพและการแสวงหาความสุขกลายเป็นคำขวัญที่สร้างแรงบันดาลใจไปทั่วโลกการปฏิวัติฝรั่งเศสอิสรภาพเสมอภาคพราดอนภาพแต่ที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกและมีผลกระทบมหาศาลคือการปฏิวัติฝรั่งเศสเมื่อประชาชนชาวฝรั่งเศสลุกฮือขึ้นโค่นล้มระบอบกษัตริย์แล้วเรียกร้องอิสรภาพเสมอภาคพราดอนภาพคุณพระนี่คือการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างถอนรากถอนโคนแม้จะมีความรุนแรงและช่วงเวลาแห่งความโกลาหลแต่แนวคิดเรื่องสิทธิของประชาชนและอุดมการณ์ประชาธิปไตยก็แพร่หลายไปทั่วยุโรปและทั่วโลกการปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อเครื่องจักรเข้ามามีบทบาทในขณะเดียวกันก็มีการปฏิวัติอีกรูปแบบหนึ่งที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนไปอย่างสิ้นเชิงนั่นคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เริ่มต้นในอังกฤษลองนึกภาพเครื่องจักรไอน้ำโรงงานทอผ้าและรถไฟดูสิครับจู่ๆการผลิตสินค้าก็ทำได้รวดเร็วและจำนวนมหาศาลแต่การปฏิวัติครั้งนี้ก็มีทั้งด้านดีและด้านร้ายนะครับมันนำมาซึ่งความมั่งคั่งและนวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ในขณะเดียวกันก็สร้างปัญหาสังคมใหม่ๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการใช้แรงงานเด็กสภาพการทำงานที่ย่ำแย่และความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นผู้คนจากชนบทหลั่งไหลเข้าสู่เมืองเพื่อหางานทำให้เมืองขยายตัวอย่างรวดเร็วชีวิตประจำวันของคนทั่วไปก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงยุคจักรวรรดินิยมการแข่งขันแย่งชิงโลกเมื่ออุตสาหกรรมเติบโตขึ้นชาติมหาอำนาจในยุโรปก็ต้องการวัตถุดิบและตลาดใหม่ทำให้เกิดยุคจักรวรรดินิยมขึ้นมาพวกเขาออกไปยึดครองดินแดนทั่วโลกตั้งแต่แอฟริกาไปจนถึงเอเชียลองคิดถึงแผนที่โลกที่เต็มไปด้วยสีสันที่แสดงถึงอาณานิคมของชาติต่างๆดูสิครับการแข่งขันนี้ก่อให้เกิดความขัดแย้งและปูทางไปสู่สงครามโลกครั้งใหญ่ในอนาคตบทที่ 6 โลกที่สั่นคลอนและก้าวข้ามศตวรรษที่ 20 และความก้าวหน้าไร้ขีดจำกัดและแล้วเราก็มาถึงช่วงเวลาที่โลกเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุด
นั่นคือศตวรรษที่ 20 เป็นศตวรรษที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความเจ็บปวด แต่ก็เต็มไปด้วยความก้าวหน้าและหวังอันยิ่งใหญ่ สงครามโลกครั้งที่ 1 มหาสงครามครั้งแรก ทุกท่านครับ เราเริ่มต้นศตวรรษด้วยเหตุการณ์สะเทือนโลก นั่นคือสงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นสงครามที่เปลี่ยนรูปแบบการทำสงครามไปอย่างสิ้นเชิง มีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างรถถัง เครื่องบิน และแก๊สพิษ และที่สำคัญคือมีผู้คนเสียชีวิตไปนับล้านคน นี่คือบาดแผลแรกของศตวรรษที่ 20 สงครามโลกครั้งที่ 2 ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 โลกก็ยังไม่สงบสุขในทันทีนะครับ เราเข้าสู่เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือสงครามโลกครั้งที่ 2 การต่อสู้ระหว่างอุดมการณ์ฟาสซิสต์และเผด็จการกับประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์ การฆ่าล้างเผาพันธุ์ชาวยิวและการใช้ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากินี่คือบทเรียนอันเจ็บปวดที่เตือนเราถึงความมืดมิดในจิตใจมนุษย์ สงครามเย็นการต่อสู้ทางอุดมการณ์หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 โลกก็ไม่ได้กลับมาสงบสุขในทันทีนะครับ เราเข้าสู่ยุคสงครามเย็นการเผชิญหน้ากันทางอุดมการณ์ระหว่างสองมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาประชาธิปไตยทุนนิยมและสหภาพโซเวียตคอมมิวนิสต์เป็นสงครามที่ไม่มีการยิงปืนใหญ่ใส่กันโดยตรงแต่เป็นการแข่งขันด้านอาวุธการแข่งขันด้านอวกาศและสงครามตัวแทนทั่วโลกคุณพระโลกอยู่ในความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องการปลดปล่อยอาณานิคมเมื่อชาติเล็กๆลุกขึ้นสู้ในขณะเดียวกันหลายประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมก็เริ่มลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อเอกราชนี่คือช่วงเวลาของการปลดปล่อยอาณานิคมประเทศต่างๆในเอเชียและแอฟริกาได้รับเอกราชและพยายามสร้างชาติของตัวเองขึ้นมาใหม่นี่คือชัยชนะของเจตจำนงเสรีและความหวังการปฏิวัติเทคโนโลยีโลกที่เชื่อมโยงถึงกันแต่ท่ามกลางความขัดแย้งโลกก็ยังคงก้าวหน้าไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเทคโนโลยีการประดิษฐ์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือได้เปลี่ยนโลกของเราไปอย่างสิ้นเชิงจู่ๆเราก็สามารถเชื่อมโยงถึงกันได้จากทุกมุมโลกข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็วและโลกก็เล็กลงไปถนัดตาโลกาภิวัตน์และอนาคตเรากำลังไปไหนและนี่แหละครับคือโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันโลกแห่งโลกาภิวัตน์ที่เศรษฐกิจวัฒนธรรมและเทคโนโลยีเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเราเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการแพร่ระบาดของโรคระบาดใหญ่ความเหลื่อมล้ำทางสังคมและความขัดแย้งทางการเมืองที่ยังคงมีอยู่แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีความก้าวหน้าอย่างไม่น่าเชื่อในด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีอวกาศมนุษย์กำลังจะกลับไปดวงจันทร์อีกครั้งและอาจจะไปดาวอังคารในอนาคตอันใกล้ใครจะไปคิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เป็นอย่างไรบ้างครับกับการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ข้ามกาลเวลาของเราจากมนุษย์เร่ร่อนในถ้ำมาสู่ผู้สร้างเมืองนักปรัชญาผู้สร้างจักรวรรดิและผู้คิดค้นเทคโนโลยีอันล้ำสมัยประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติคือเรื่องราวของการปรับตัวการเรียนรู้การสร้างสรรค์และการเอาชีวิตรอดเราได้เห็นทั้งความรุ่งโรจน์และความตกต่ำการสร้างสรรค์และการทำลายล้างความเมตตาและความโหดร้ายแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เสมอคือความสามารถของมนุษย์ในการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองแล้วคุณล่ะครับเมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้คุณเห็นอะไรที่ทำให้คุณประหลาดใจที่สุดและคุณคิดว่าบทต่อไปของประวัติศาสตร์มนุษย์จะเป็นอย่างไรอะไรคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะต้องเผชิญหน้าและอะไรคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถสร้างขึ้นได้วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าคุณจะสนุกและได้ข้อคิดดีๆจากการเดินทางในครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัยในโลกแห่งอดีตแล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้าครับสวัสดีครับ